ช่วงปลายปี 2562 ที่จังหวัดเชียงราย ลูกชายคนหนึ่งกำลังนอนหลับอยู่ในบ้านตามปกติ เวลาประมาณตี 3เขาสะดุ้งตื่นจากเสียงเคาะประตูหน้าบ้าน เคาะแบบชัดเจน 3 ครั้งติดกัน ตึก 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 เขาเปิดประตูออกไปดู แต่กลับไม่เจอใคร มองออกไปก็ไม่มีคนหรือแม้แต่เงา เขาคิดว่าอาจเป็นใครมาแกล้ง แต่แล้วตอนเช้าโรงพยาบาลโทรมาบอกข่าวว่า คุณพ่อของเขาเสียชีวิตตอนตี 3เวลาตรงกันเป๊ะ เขาเชื่อว่าพ่อมาลาเป็นเสียงเคาะที่ไม่มีใครเคาะ แต่คนในบ้านจำได้จนถึงวันนี้